วัสดีค่ะจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Banana Boat อีกประเภทหนึ่ง Kids Tear Free Sunscreen Lotion SPF 50 มีมาใน2รูปแบบนะคะตัวแรกก็จะเป็นโลชั่นธรรมดาแบบปกติที่เราเคยเห็นกันที่อยู่ในหลอดแบบนี้ซึ่งรุ่นนี้มันแตกต่างจากรุ่นปกติของมันที่จะเป็นสีเขียวยังไงชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Kids เหมาะสำหรับเด็กค่ะเขาบอกว่า Sand won't stick ก็คือเวลาที่เด็กทาลงไปแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ทำให้ทรายไม่ติดผิวนึกออกปะเวลาตัวเราเปียกเหนอะหนะทาครีมกันแดดเสร็จปุ๊บโดนทรายขึ้นมาเป็นคราบแต่อันนี้ไม่เป็นนะคะเขาบอกมาว่าไม่เป็นแล้วก็พอมันไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยมันไม่เกิดการไหลเยิ้มเข้าลูกตาคือหมายถึงว่าเด็กๆสามารถทาที่หน้าได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กหรอกเราว่าอันนี้มันสำหรับคนแพ้ง่ายนึกออกไหมเขายังบอกว่าตัวนี้เป็น water resistance ซึ่ง Banana Boat เขาก็ดังจากเขาเรียกว่าอะไรอะตัว Avo Triplex ที่เขาเคลมว่ามันไม่ทำให้ครีมกันแดดแตกตัวและไม่ไหลเยิ้มซึ่งมันก็เลย water resistance และไม่ไหลเข้าลูกตานะคะโอเคอันนี้คือเป็นแบบครีมก็คงจะต้องโชว์ให้ดูไหมโชว์ให้ดูหน่อยก็ได้เนื้อครีมนะกลิ่นครีมกันแดดธรรมดาโอเคเนื้อครีมก็จะเป็นเนี่ยมันไม่ได้หนานะมันไม่ได้หนาเหมือนแบบเหมือนครีมกันแดดทั่วไปที่แบบทาแล้วเหนียวเหนอะหนาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเนี่ยทาแล้วมันก็จะซึมไปเลยดูสิซึมเลยเร็วมากโอเคจบสำหรับตัวนี้เรามาตัวนี้แตกต่างกันที่ฝาและการทาฝามันจะเป็นฝาพิเศษที่เรียกว่าแคปล็อกซึ่งบิดเพื่อเปิดใช้และบิดเพื่อปิดง่ายมากเวลาเราโยนลงไปในกระเป๋าอะไรเงี้ยอะไรกดทับเฮ้ยไม่ออกไม่เลอะโอเคนี่นะคะสาธิตให้ดูก็คือการใช้ก็คือเปิดหมุนทางซ้ายมือเพื่อเปิดและโอเคทิ้งให้มันห่างประมาณแบบเนื่องว่า1 ไม้บรรทัดอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดเฮ้ยเห็นป่าว่าฟองละอองมันแบบมันละเอียดมันเล็กอะมันไม่ได้แบบเป็นปืดๆเหมือนสเปรย์ถูกๆอะใช้ง่ายในการเกลี่ยเนอะไหมคะเวลาเราทาเราไม่ต้องแบบไปนั่งถูบีบใส่มือแล้วถูแล้วก็แบบมานั่งถูที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง่ายๆก็คือแค่แบบฉีดใส่อย่างนี้แต่แบบเพื่อการซึมที่รวดเร็วขึ้นถูมันนิดนึงซึ่งมันก็ง่ายนะแป๊บเดียวเองอะซึมแล้วอะดูสิง่ายมากเร็วมากชอบโอเคแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันสรรพคุณเหมือนกันนะคะ SPF 50แล้วก็มีตัว Avo Triplex 2ตัวนี้แนะนำสำหรับเด็กอายุประมาณ2 ขวบขึ้นไปแล้วก็สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะใช้ได้เลยอะเพราะว่าเคยลองเอาไปใช้แล้วไปพัทยามันก็ไม่เลอะนะมันไม่ไหลลงตาด้วยนะชอบแนะนำค่ะ